ไม่กินอะไรเลยวะไม่ผ่านเลยอย่างแรงเลยนะต้องอย่างแรงเลยเหรอถ้ากูบอกไม่ผ่านอย่างแรงคนอื่นไม่ต้องกินหรอกถ้าให้เฮียชัยกับสุดแย่มากินนะบ่นเป็น3 ชาติเขาแบบบ่นอะไรที่แบบคนอื่นเขาอร่อยแต่เขาไม่อร่อยแล้วเขาก็บ่นอยู่นะถ้าส่วนใหญ่นะเขาอร่อยมึงไม่อร่อยมึงต้องเงียบๆแล้วแต่อันเนี้ยบ่นได้เลยอย่างแรงเช่นโหน้ำจิ้มกันเละเดียวเขาขายถูกเขาไม่ได้ขายแพงก็ไม่ได้ถูกด้วย140 กว่าบาทกินมีดีได้ตั้งเยอะนะเว้ยกินได้อีกแค่มันทำป้ายเอาไว้ว่าตรง